งานของครูนั้นเป็นงานพิเศษที่จะหวังผลตอบแทนเหมือนงานอื่นๆได้โดยยากผลตอบแทนที่สำคัญย่อมเป็นผลทางใจได้แก่ความปิติชุ่มชื่นใจที่ได้ฝึกสอนคนให้ได้ดีมีความเจริญประการหนึ่งกับได้ผูกพันจิตใจคนเป็นพันเป็นหมื่นไว้ได้อย่างแน่นแฟ้นอีกประการหนึ่งผลตอบแทนเช่นนี้เมื่อมองดูให้ลึกซึ้งแล้วย่อมจะเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งและประเสริฐกว่ายศศักดิ์อำนาจและประโยชน์ทางวัตถุอื่นๆมากมายนักครูจึงไม่มีเหตุผลอันใดที่จะต้องแสวงหาความพอใจในประโยชน์อื่นทางวัตถุเกินความจำเป็นเพราะถ้าหากหันไปหาประโยชน์ทางวัตถุกันแล้วก็จะทำหน้าที่ครูได้ไม่เต็มที่พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว5, 4, 3, 2, 1ผลงานทางวิชาการเรื่องการพัฒนาทักษะการพูดจัดรายการเสียงตามสายด้วยกิจกรรมดีเจรุ่นเยาว์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/2 โดยจัดประสบการณ์จริงและเสนองานผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กนำเสนอผลงานโดยนางสาวเบญจวรรณจินาตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการโรงเรียนเทศบาล1วัดสตูลสันตยารามสังกัดกองการศึกษาเทศบาลเมืองสตูลจังหวัดสตูลค่ะมาเถิดมาเรียนรู้ฟังครูสอนหยุดเล่นก่อนได้ไหมเด็กๆจ๋าจัดรายการเสียงตามสายหญิงชายมาฟังเถิดฟังอย่ารอช้ามาเร็วไวมีหลากหลายรายการทั้งรื่นเริงภาคบันเทิงทั้งความรู้ดูสดใสดีเจรุ่นเยาว์เทศบาล1เสียงก้องไกลสำราญใจชวนมาฟังจะนั่งเพลินวันนี้ขอนำเสนอรายการเสียงตามสายกับการพัฒนาทักษะการพูดของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/2 จำนวน 22 คนด้วยกิจกรรมดีเจรุ่นเยาว์ช่วงมื้อเที่ยงบันเทิงในช่วงเวลา 11:40 นาทีถึงเวลา 12:20 นาทีหลังพักรับประทานอาหารกลางวันโดยมีนักเรียนจัดรายการจำนวน2คนต่อ1รายการรวมทั้งหมด11รายการเด็กๆทุกคนพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วมาติดตามฟังกันได้เลยค่ะรายการที่1ท่องแดนสโตยเป็นรายการที่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับจังหวัดสตูลค่ะดำเนินรายการโดยเด็กหญิงจุรีพรอาดัมและเด็กหญิงชลกรปิ่นทองพันธ์แดงร่วมแรงศรัทธามุ่งมั่นพัฒนาให้ทั่วหนึ่งก้าวไกลโรงเรียนดีเป็นสีแห่งไทยทุกคนภูมิใจเทศบาล1ของเราวินัยดีสิ่งนี้ตรึงอยู่มีวิชาความรู้คุณธรรมเลิศล้ำกีฬาเด่นเตือนซ้ำเป็นโรงเรียนของชุมชนการศึกษาพัฒนาเด็กไทยบ่มจิตใจเพื่อให้ดี
ความรู้คู่ความดีทุกอย่างสมนามเทศบาลเมืองสตูลไทยเป็นไทยเพราะได้เราช่วยกันสร้างฝันเกียรติศักดิ์ไว้ลายให้เราคือคนไทยยิ่งใหญ่กว่าใครเราชาวขาวแดงขาวแดงร่วมแรงศรัทธามุ่งมั่นพัฒนาให้ทั่วหนึ่งก้าวไกลโรงเรียนดีเป็นสีแห่งไทยทุกคนภูมิใจเทศบาลหนึ่งของเราวินัยดีสิ่งนี้ตรึงอยู่มีวิชาความรู้คุณธรรมเลิศล้ำกีฬาเด่นช่วยเน้นหนุนนำเตือนซ้ำเป็นโรงเรียนของชุมชนการศึกษาพัฒนาเด็กไทยบ่มจิตใจเพื่อให้ดีงามความรู้คู่ความดีทุกอย่างสมนามเทศบาลเมืองสตูลไทยเป็นไทยเพราะได้เราช่วยกันสร้างฝันเกียรติศักดิ์ไว้ลายให้เราคือคนไทยยิ่งใหญ่กว่าใครเราชาวขาวแดงโรงเรียนเทศบาล 1 วัดสตูลสันติยารามตั้งอยู่เลขที่ 81/1 ถนนเรืองฤจรูญตำบลพิมานอำเภอเมืองจังหวัดสตูลปัจจุบันเปิดทำการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมีนายนิยมมัชรินทร์ดำรงตำแหน่งในฐานะผู้อำนวยการสถานศึกษาและนางสาวปัญญลักษณ์สุวรรณรัตน์ดำรงตำแหน่งในฐานะรองผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 1 วัดสตูลสันติยารามดำเนินงานภายใต้คำขวัญที่ว่าส่งเสริมวิชาการสืบสานคุณธรรมก้าวล้ำเทคโนโลยีมีสัมพันธ์กับชุมชนอีกทั้งมุ่งเน้นปรัชญาในการสร้างคนดีมีความรู้ผู้สังคมเหล่านี้หลอมรวมจนโรงเรียนเกิดความเป็นอัตลักษณ์ด้านความเป็นหนึ่งเดียวกลมเกลียวสองศาสนาเพิ่มคุณค่าความมีคุณธรรมและเพื่อมุ่งก้าวสู่วิสัยทัศน์ของโรงเรียนเทศบาล 1 วัดสตูลสันติยารามให้มีการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาภายใต้สภาพแวดล้อมที่ดีรู้เท่าทันเทคโนโลยีและการเปลี่ยนแปลงของสังคมมีทักษะการดำรงชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างผสมกลมกลืนของประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นและสากลซึ่งมีสีประจำโรงเรียนคือสีแดงและสีขาวสีแดงหมายถึงความมั่นคงปึกแผ่นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันสีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ความสง่างามมีดอกไม้ประจำโรงเรียนคือดอกกาหลงพนักงานครูเทศบาลพนักงานจ้างและบุคลากรรวม24คนมีนักเรียนจำนวน262คนมีอาคารเรียนทั้งหมด4หลังคือ 1. อาคารราชพฤกษ์ประกอบด้วยห้องอำนวยการห้องคอมพิวเตอร์ห้องศาสนาพุทธห้องศาสนาอิสลามห้องนาฏศิลป์ห้องสุขศึกษาพละศึกษาและห้องพัสดุ 2. อาคารดอกกาหลงประกอบด้วยห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ห้องเรียนอิเล็กทรอนิกส์ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ห้องพยาบาลห้องวิชาการห้องโสตทัศนูปกรณ์และห้องพักครู 3. อาคารดอกหางนกยูงประกอบด้วยห้องสื่อการเรียนการสอนภาษาไทยห้องปฏิบัติการทางภาษาห้องประชุมห
ห้องวิทยาศาสตร์ห้องสมุดและห้องศิลปะและ 4. อาคารอเนกประสงค์ใช้สำหรับจัดกิจกรรมต่างๆอาทิกิจกรรมกีฬาวันขึ้นปีใหม่วันแม่แห่งชาติวันไหว้ครูการประชุมผู้ปกครองนักเรียนเหล่านี้เป็นต้นโดยมีการแบ่งฝ่ายบริหารงานออกเป็น 4 ฝ่ายดังนี้ 1. ฝ่ายบริหารงานบุคคลบริหารโดยนายนิยมมัชรินทร์ผู้อำนวยการสถานศึกษา 2. ฝ่ายบริหารงานงบประมาณบริหารโดยนางสาวปัญญลักษณ์สุวรรณรัตน์รองผู้อำนวยการสถานศึกษา 3. ฝ่ายบริหารงานวิชาการบริหารโดยนางสาวสุธาทิพย์ขาวทองและ 4. ฝ่ายบริหารทั่วไปบริหารโดยนายสมชายบัวเนี่ยวปัจจุบันโรงเรียนเทศบาล 1 วัดสตูลสันตยารามจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ซึ่งสอดแทรกด้วยโครงการหรือกิจกรรมต่างๆเพื่อให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาตนเองได้ตามศักยภาพซึ่งประกอบด้วยโครงการหรือกิจกรรมต่างๆคือกิจกรรมด้านวิชาการด้านกีฬาหรือนันทนาการต่างๆกิจกรรมทางศาสนาประเพณีและวัฒนธรรมและกิจกรรมอื่นๆอาทิการส่งนักเรียนเข้าร่วมอบรมหรือการรณรงค์ต่างๆจากการจัดการเรียนการสอนดังกล่าวข้างต้นส่งผลสะท้อนสู่ภาพความสำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนอาทิรางวัลและผลงานดีเด่นของโรงเรียนประกอบด้วย 1. รางวัลโรงเรียนพระราชทาน 2. รางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพดีเด่นระดับทอง 3. ได้รับการรับรองคุณภาพการจัดการศึกษาระดับดีจากสำนักรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษารอบ 2 และรอบ 3 4. รางวัลการบรรยายธรรมโล่พระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี 5. รางวัลเหรียญเงินรองชนะเลิศอันดับ 1 ระดับประเทศในการแข่งขันนักเรียนคนเก่งกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยจากโครงการนักเรียนคนเก่งกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น 6. รางวัลเหรียญทองแดงในการแข่งขันนักเรียนคนเก่งกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมจากโครงการนักเรียนคนเก่งกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นรวมถึงรางวัลและผลงานดีเด่นของผู้บริหารและครูมากมายหลายรางวัลด้วยกันจะเห็นได้ว่าโรงเรียนเทศบาล 1 วัดสตูลสันตยารามได้จัดการศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 โดยยึดมาตรฐานการศึกษาและตัวบ่งชี้ตามประกาศของกระทรวงมหาดไทยที่กำหนดให้เป็นมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาในสังกัดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ครอบคลุมระบบการจัดการศึกษาและสอดคล้องให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันและจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพเพื่อรองรับคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาทุกๆ 5 ปีโรงเรียนเทศบาล 1 วัดสตูลสันตยารามช่วงมื้อเที่ยงบันเทิงส่งกระจายเสียงจากห้องประชาสัมพันธ์โรงเรียนเทศบาล 1 วัดสตูลสันตยารามจากคลื่นวิทยุ FMT 1 เมกะเฮิรตซ์กับรายการห้องแดนสโตยวันนี้เรามาเปิดรายการกันด้วยสำนวนสุภาษิตที่มีชื่อว่าอะไรนะคะดีเจฝนวันนี้เรามาเปิดรายการกันด้วยสำนวนสุภาษิตที่ว่าคงเส้นคงวาค่ะความหมายนะคะคงเส้นคงวาหมายถึงความเสมอต้นเสมอปลายเคยทำเช่นใดก็ทำเช่นนั้นอย่างสม่ำเสมอค่ะเวลาที่น้องๆทำอะไรนะคะก็ควรทำอย่างสม่ำเสมอไม่ควรขาดหายค่ะวันนี้พี่ทั้งสองคนมีสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดสตูลมาฝากน้องๆค่ะนั่นก็คือเกาะไข่ค่ะงั้นเราไปท่องแดนสโตยกันที่เกาะไข่กันเลยค่ะเกาะไข่ในประเทศไทยมีหลายแห่งอาจมีชื่อซ้ำกันเพราะมีลักษณะคล้ายไข่ดาวค่ะ
เกาะไข่มี2เกาะที่สวยงามคือเกาะไข่ในและเกาะไข่นอกส่วนเกาะที่สวยงามที่สุดคือเกาะไข่ในจังหวัดสตูลค่ะซึ่งในปัจจุบันสามารถเที่ยวได้เพียง2เกาะคือเกาะไข่ในและเกาะไข่นอกค่ะสามารถดำน้ำดูปะการังได้ค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวที่นิยมเที่ยวเกาะนะคะคือเกาะไข่นอกค่ะเพราะเกาะไข่นอกเป็นเพียงเกาะเล็กๆเพราะที่มีความสวยงามด้วยโขดหินหาดทรายขาวน้ำทะเลใสค่ะและมีรูปร่างลักษณะคล้ายไข่ดาวทะเลค่ะช่วงนี้ก็ไปพักฟังเพลงกันก่อนนะคะเพลงนี้มีชื่อว่าฮิริโอตปะค่ะร้องโดยสุเมธองค์อาจจากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติค่ะงั้นเราไปฟังกันเลยค่ะจะโกงจะกินกันไปถึงไหนรู้จักอับอายกันบ้างสิไม่ต้องทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ท่านนั่นแหละตัวดีรู้อยู่แก่ใจเห็นว่ามาดีความรู้มีดูเงียบเชียบรู้แต่คิดอะไรอยู่คนเขารู้ท่านจำไว้ผลประโยชน์ไม่เข้าตัวก็ผู้ชิดไกลมันแสนจะน่าอายรับไม่ได้จริงๆจะโกงจะกินกันไปถึงไหนรู้จักอับอายกันบ้างสิไม่ต้องทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ท่านนั่นแหละตัวดีรู้อยู่แก่ใจคิดโครงการดีให้ผู้คนได้ประโยชน์มากเหลือแต่ก็ไม่ไหวเพื่อเราพวกพ้องของท่านทั้งหลายก็รู้เรื่องก่อนจะว่าวอนมันช่วยไม่ได้อย่างนี้ก็น่าอายรับไม่ได้จริงๆจะโกงจะกินกันไปถึงไหนก็รู้ว่ามันผิดไม่ยากเลยแค่เล่นแง่กฎหมายหรือนโยบายปรับเข้าไปให้เข้าใกล้อีกนิดประเดี๋ยวก็ถูกหากไม่มองมุมนั้นก็ไม่ผิดผมไม่ทุจริตก็แค่หยุดโกงหยุดกินกันทีได้ไหมรู้จักอับอายกันบ้างสิหยุดสักวันสักเดือนสักปีให้ชาติฟื้นสักทีเพื่อลูกหลานของเราเพลงที่จบไปเมื่อสักครู่นะคะคือบทเพลงฮิริโอตปะค่ะเป็นบทเพลงที่สอนให้คนไม่ทุจริตคิดโกงชาติบ้านเมืองปลูกฝังให้คนไทยไม่คิดโกงชาติบ้านเมืองสอนให้รู้จักรู้รักค่าแผ่นดินบ้านเกิดและสอนให้ประกอบอาชีพที่สุจริตมากขึ้นค่ะงั้นเราไปเข้าเรื่องกันต่อเลยค่ะเกาะไข่อยู่ห่างจากเกาะรีเป๊ะไปทางทิศตะวันตกใช้เวลาเดินทางประมาณ40นาทีค่ะสิ่งที่มีชื่อเสียงที่สุดบนเกาะไข่คือซุ้มประตูหินธรรมชาติค่ะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอุทยานแห่งชาติตารุเตาค่ะทางอุทยานแห่งชาติไม่สามารถให้ค้างเรียนบนเกาะได้ค่ะเรือโดยสารจากเกาะตารุเตาไปยังเกาะรี
สองคนนะคะก็มีการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติค่ะมาฝากน้องๆค่ะโดยวิธีง่ายๆนะคะคือไม่ทิ้งขยะลงในทะเลแม่น้ำลำคลองหรือที่สาธารณะต่างๆค่ะสอดคล้องกับค่านิยมหลักคนไทย12ประการข้อที่ 5 รักษาวัฒนธรรมประจำชาติค่ะช่วงนี้ก็ใกล้หมดเวลาของพี่ทั้งสองคนแล้วนะคะพี่ก็ขอย้ำสุภาษิตที่พี่ให้ไว้ข้างต้นค่ะคือคงเส้นคงวาค่ะความหมายความเสมอต้นเสมอปลายทำเช่นไรก็ทำเช่นนั้นอย่างสม่ำเสมอค่ะช่วงนี้ก็หมดเวลาของพวกพี่ทั้งสองคนแล้วนะคะหนูเด็กหญิงชลกรปิ่นคำพันธ์หรือดีเจบีมค่ะและหนูเด็กหญิงจุลิพรอาดัมหรือดีเจฝนค่ะก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะคงสนุกสนานและได้รับความรู้กันเต็มอิ่มเลยใช่ไหมคะกับการฟังรายการเสียงตามสายในรายการที่ 1 ท่องแดนสโตยเรื่องราวของเกาะไข่เกาะธรรมชาติสะอาดขาวใสอย่าลืมไปเที่ยวสตูลกันนะคะขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังตลอดรายการและร่วมเป็นกำลังใจให้กับดีเจรุ่นเยาว์ได้มุ่งมั่นมุมานะและฝึกฝนกันต่อไปค่ะหมั่นเรียนรู้ปูทางสร้างความคิดเร่งพินิจเสริมปัญญาค่ามากหลายอ่านเขียนฟังดูและพูดทั้งหญิงชายเร่งขวนขวายสืบค้นฝึกฝนกันสวัสดีค่ะ